ยังไงเล่านี่คืออะไรอย่างอุ้ยน้ำเนี่ย รักนะรักนะก็ได้ดื่มน้ำยังไงเล่านี่คืออะไรอย่างอุ้ยน้ำเนี่ย รักนะ